เมื่อวานนี้มีเพจหนึ่งเอาเพลงเจ็บแล้วจำไปแชร์แล้วก็มีลูกเพจเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์หลายคนนะครับแล้วก็บางคนก็บอกว่าเรื่องนี้มันเคยเกิดขึ้นจริงเมื่อหลายสิบปีมาแล้วนะครับผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะไปเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงๆในชีวิตจริงของใครนะครับเหตุการณ์ที่ลูกเพจเล่าเนี่ยมันก็เริ่มต้นจากว่าแฟนคู่หนึ่งเพิ่งจะกลับมาจากเที่ยวตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กันมา2คนทีนี้เขาเลือกใช้ทางลัดเพราะมันเร็วกว่าทางปกติเขาเลือกใช้ทางลัดที่เด็กแว้นเนี่ยใช้แข่งรถกันเป็นประจำใช้สัญจรกันประจำนะครับคือไอการที่เด็กแว้นขี่ตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะไปสร้างความเสียงดังสร้างความไม่พอใจให้กับชาวบ้านแถวนั้นบางกลุ่มมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาเอาสลิงลวดสลิงเนี่ยมาขึงไว้สองฝั่งผมก็ขอเล่าแทนตัวเองที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์แทนเหมือนในเนื้อเรื่องนั้นแล้วกันนะครับในเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นก็คือระหว่างที่ผมกลับมาจากเที่ยวเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยก็ขับกันมาแล้วระหว่างที่ใช้ทางลัดที่เด็กแว้นสัญจรเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วว่ามีสลิงซึ่งไอตอนที่เราขับเนี่ยตอนกลางคืนมันก็คงจะขับเร็วมากบวกกับหมวกกันน็อกที่เราใส่ทั้งคู่เนี่ย1มันก็ไม่ได้ยินเสียงอยู่แล้ว2คือลมมันก็เข้ามาปะทะกับตัวด้วยไอ้ตอนขี่เร็วๆเนี่ยแน่นอนว่าผมเห็นแหละผมก็พยายามตะโกนบอกข้างคนข้างหลังหรือแฟนผมเนี่ยว่าเฮ้ยสลิงหลบแต่ด้วยอย่างที่บอกว่าหมวกกันน็อกมันไม่ได้ยินไม่พอลมมันก็ตีเข้ามาหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นเร็วผมหลบทันแต่แฟนหลบไม่ทันหัวก็ขาดณที่เกิดเหตุตรงนั้นเลยคือพอผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยก็ช็อกนะครับเพราะว่าคือผมพยายามทำให้มันเป็น MV เรื่องที่มันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นในชีวิตจริงได้อยู่แล้วเพราะว่ามันคือเข้าใจว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแหละครับแต่ว่าไอ้การที่มันจะมาตายเพราะลวดสลิงขึงแล้วทำให้คอขาดเนี่ยพอรู้ว่ามันเกิดขึ้นจริงมันก็ใจหายแล้วมันก็ช็อกนะครับก็ผมก็ต้องกราบขอโทษนะครับขอแสดงความเสียใจกับญาติและครอบครัวของผู้เสียชีวิตจริงๆด้วยนะครับแล้วผมหวังว่าเรื่องแบบนี้หรือ MV เจ็บแล้วจำเนี่ยมันจะไปเตือนสติหรือเตือนใจในการขับขี่มอเตอร์ไซค์รถยนต์หรืออะไรก็ตามให้คุณตระหนักขึ้นนิดนึงว่าความตายมันอยู่รอบตัวเราเสมอนะครับวิวขอเล่นเพลงท่อนสั้นๆเป็นตัวแทนถ้าเกิดว่าดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นที่ได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยยังคงวนเวียนอยู่ด้วยอะไรก็ไม่รู้มันทำให้ผมต้องทำเส้นเรื่องหรือเรื่อง MV เนี่ยมันเหมือนกับชีวิตจริงหรือมันเป็นการแฟลชแบ็คกลับไปในตอนที่มันเกิดขึ้นกับคุณจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณยังคงไม่ไปเกิดเนี่ยผมขออนุญาตร้องเพลงนี้เป็นตัวแทนของผู้ชายคนนั้นที่ยังไม่ลืมเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับเจ็บก็ตรงที่ฉันยังจำฉันไม่ลืมเธอไปนี้ประจำทุกวันยังทำว่าเหมือนว่าเธออยู่ยังคงมีแต่เธอในใจผิดก็ตรงที่ฉันไม่ลืมเมื่อแกล้งจำไม่ได้คิดถึงเธอมองดู
รูปแล้วร้องไห้มันไม่ทะเลเหมือนทำไมเคยหายไปจากฉันเลยเหมือนยังอยู่ยังหลอกตัวเองอยู่ซ้ำๆว่ามีเธอไม่ว่าจะนานสักเท่าไหร่เจ็บก็ตรงที่ฉันยังจำฉันไม่ลืมเธอไปอย่างนี้ประจำทุกวันยังทำว่าเหมือนมีเธออยู่ยังคงมีแต่เธอในใจผิดก็ตรงที่ฉันไม่ลืมเหมือนแกล้งจำไม่ได้คิดถึงเธอมองดูรูปแล้วร้องไห้เจ็บก็ตรงที่ฉันมันไม่